สวัสดีค่ะชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูต้มยำไข่อ่อนค่ะเมนูซดคล่องคอสุดแซ่บปล่อยผ่านไม่ได้แล้วนะคะเมนูนี้ไปเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มจากขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบตะไคร้หั่นตะไคร้ส่วนท้ายปอกเปลือกตะไคร้ด้านนอกออกให้หมดและหั่นแฉลบให้เป็นชิ้นๆต่อมาข่านำข่ามาหั่นครึ่งหั่นข่าเป็นแว่นๆหั่นข่าให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยมะกรูดเด็ดใบมะกรูดออกจากกันพับครึ่งและใช้มีดกรีดก้านตรงกลางของใบมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเห็ดฟางค่ะหั่นเห็ดฟางออกเป็นชิ้นๆเลยเห็ดฟาง1ดอกหั่นได้ประมาณ 6-8 ชิ้นเลยนะคะผักชีฝรั่งหั่นรากทิ้งไปซอยผักชีฝรั่งให้เป็นชิ้นเล็กๆต่อมามะเขือเทศหั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นเลยค่ะพวงไข่อ่อนหั่นเครื่องในไก่ให้เป็นชิ้นพอดีคำขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการทอดพริกแห้งใส่พริกแห้งลงไปทอดเลยค่ะทอดจนได้กลิ่นหอมๆขั้นตอนต่อไปใส่พริกแห้งลงไปในครกโขลกให้ละเอียดเลยค่ะขั้นตอนการทำใส่ข่าตะไคร้หอมแดงใส่พวงไข่อ่อนและเครื่องในไก่ลงไปได้เลยค่ะรอจนส่วนผสมทุกอย่างสุกและเดือดขั้นตอนนี้ห้ามคนนะคะเพราะจะทำให้เมนูของเรามีกลิ่นคาวใส่มะเขือเทศหั่นเห็ดฟางใบมะกรูดเกลือน้ำปลาพริกขี้หนูพริกแห้งโขลกใส่พริกทอดเพิ่มความเผ็ดสักเล็กน้อยคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันบีบมะนาวลงไปเลยตามด้วยผักชีฝรั่งซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูต้มยำไข่อ่อนเมนูแซ่บๆอย่าลืมไปทำตามกันนะคะใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัวและกด Subscribe ใน YouTube Channel ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ